ในหัวข้อที่4นี้นะครับก็จะเป็นเรื่องของลิมิตที่อนันต์นะครับลองมาดูกันครับว่าเราสามารถเจอปัญหาลักษณะแบบนี้ได้จากไหนบ้างตัวอย่างที่ผมหยิบมานะครับก็เป็นเรื่องของ carrying capacity เนี่ยก็คือสมมติว่าผมมีกระต่ายแล้วกันผมมีกระต่ายอยู่ทั้งหมด5ตัวเมื่อผมก็เอากระต่ายตรงเนี้ยไปปล่อยไว้ในเกาะหนึ่งซึ่งกระต่ายก็ไม่สามารถหนีออกจากเกาะได้แล้วก็ไม่มีกระต่ายจากนอกเกาะมาเพิ่มในเกาะนี้นะครับกระต่ายจำนวนนี้เนี่ยก็จะทำการขยายพันธุ์ไปเรื่อยๆนะครับในระหว่างขยายพันธุ์บางตัวก็อาจจะแก่ตายบ้างบางตัวอาจจะป่วยตายบ้างพอเยอะถึงจุดหนึ่งปุ๊บอาจจะเริ่มมีการแย่งชิงอาหารบ้างนะครับพออยู่เยอะมากๆปุ๊บอาจจะมีโรคระบาดตายบ้างแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นในระหว่างเนี้ยนะครับมันก็จะมีการสืบพันธุ์อยู่ตลอดเวลานะครับ carrying capacity เนี่ยนะครับก็คือจำนวนที่กระต่ายเนี่ยมีอยู่ในเกาะสูงสุดเนี่ยโดยรวมแล้วเนี่ยนะครับมันเปลี่ยนแปลงไปยังไงเมื่อเทียบกับเวลาเพราะฉะนั้นจากกราฟอันนี้นะครับเขาบอกว่าเริ่มต้นเนี่ยก็มีอยู่ไม่กี่ตัวนะครับสักพักหนึ่งมันก็ค่อยๆเพิ่มขึ้นพอเพิ่มมากๆปุ๊บอาจจะเกิดโรคระบาดแล้วก็สืบพันธุ์แล้วก็แย่งอาหารแล้วก็เกิดเหตุการณ์อะไรต่างๆนานานะครับมีพายุหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งโดยเทรนด์แล้วเนี่ยนะครับ carrying capacity ก็คือเหมือนกับว่าเป็นเส้นแนวที่บอกว่าจำนวนของประชากรของกระต่ายเนี่ยนะครับมันจะอยู่ในลักษณะไหนเพราะฉะนั้น carrying capacity เนี่ยก็คือเส้นในแนวนี้นะครับซึ่งจำนวนของกระต่ายเนี่ยเราดูเมื่อเวลามันเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้เป็นเหมือนกับปัญหาง่ายๆครับที่ถามว่าเอ๊ะถ้าเวลาเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆแล้วเนี่ยจำนวนประชากรของกระต่ายอันเนี้ยมันจะไปสุดอยู่ที่เท่าไหร่นะครับซึ่งเขาบอกว่า carrying capacity เนี่ยจะถูกกำหนดโดยขนาดของพื้นที่ที่มันอยู่อาศัยแล้วก็ถูกกำหนดโดยจำนวนอาหารที่มันมีอยู่ในบริเวณตรงนั้นนะครับแล้วก็ยังมีแฟกเตอร์อื่นๆอีกนะครับก็อย่างที่บอกนะครับอาจจะเกิดการล่าเกิดขึ้นอาจจะเกิดโรคหรือว่าเกิดปรสิตนะครับแก่ตายนะครับแล้วก็อาจจะมี human development หรือว่าเกิดปัญหาทางภูมิอากาศน้ำท่วมอะไรว่าไปร้อนจัดรูปนี้น้ำรั่วเนี่ยก็หมายถึงว่ากระต่ายที่เสียชีวิตนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นตลอดเวลาเนี่ยน้ำเนี่ยมันถูกเติมลงไปในถังอยู่ตลอดเวลาการเติมน้ำลงไปในถังเนี่ยก็เปรียบเสมือนกับการที่กระต่ายมันสืบพันธุ์นั่นเองนะครับโดยรวมแล้วก็คือว่าสุดท้ายสุดเมื่อเวลามันผ่านไปเรื่อยๆแล้วเนี่ยปริมาณของสิ่งมีชีวิตสูงสุดในเกาะนั้นมันเป็นเท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะมาดูกันครับว่าลิมิตที่อนันต์เนี่ยก็คือเมื่อเวลามันผ่านไปเรื่อยๆแล้วเนี่ยจำนวนของกระต่ายมันเปลี่ยนเป็นยังไงนะครับเราก็เลยมาศึกษาลิมิตที่อนันต์กันลิมิตที่อนันต์นะครับใช้สัญลักษณ์เป็นตัวนี้เขาบอกว่าลิมิตของ f(x) เมื่อ x เข้าใกล้ infinity มีค่าเท่ากับ l หมายความว่าฟังก์ชัน f เนี่ยจะมีค่าค่อยๆเข้าใกล้ค่า l มากขึ้นเรื่อยๆเมื่อ x มีค่าใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆอย่างที่ไม่มีสิ้นสุดนะครับและในลักษณะเดียวกันครับเราจะใช้สัญลักษณ์ตัวนี้ลิมิตของ f(x) เมื่อ x เข้าใกล้ลบ infinity มีค่าเท่ากับ m ก็หมายความว่าฟังก์ชัน f(x) เนี่ยจะมีค่าเข้าใกล้ m มากขึ้นเรื่อยๆเมื่อ x เนี่ยมีค่าติดลบลงไปอย่างไม่มีที่สิ้นสุดเรามาดูรูปภาพกันนะครับอันนี้คือลิมิตของ f(x) เมื่อ x เข้าใกล้ infinity มีค่าเท่ากับ l เพราะฉะนั้นค่าของฟังก์ชันเนี่ยมันเริ่มต้นที่ตรงนี้มันค่อยๆเพิ่มขึ้นค่อยๆวิ่งเข้าหาค่า l ถูกไหมครับค่อยๆวิ่งใกล้ขึ้นเรื่อยๆยิ่ง x โตมากขึ้นเท่าไหร่มันยิ่งเข้าใกล้ค่า l มากขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ลิมิตของ f(x) เมื่อ x เข้าใกล้ลบ infinity มีค่าเท่ากับ m ลบ infinity แสดงว่ามันวิ่งถอยหลังวิ่งไปทางซ้ายนะครับเพราะฉะนั้นค่าของฟังก์ชันมันค่อยๆเพิ่มขึ้นแล้วก็คำว่าเข้าใกล้มันอาจจะแกว่งก็ได้นะครับอย่างในกรณีเป็นกรณีที่ค่าของฟังก์ชันมันแกว่งนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันจะแกว่งน้อยลงเรื่อยๆนะครับคือมันจะเข้าใกล้ค่า m มากขึ้นเรื่อยๆกราฟของฟังก์ชันก็จะเป็นในโทนลักษณะแบบนี้นะครับทีนี้ก็มาสู่ทฤษฎีอันนึงที่จะเป็นทฤษฎีหลักที่เราจะใช้ในการแก้ปัญหานะครับเขาบอกว่าให้ n เนี่ยเป็นตัวเลขที่มากกว่า0นะครับลิมิตของ1ส่วน x กำลัง n เมื่อ x เข้าใกล้ infinity เนี่ยจะมีค่าเท่ากับ0นะครับแล้วก็ลิมิตของ1ส่วน x กำลัง n เมื่อ x เข้าใกล้ลบ infinity จะมีค่าเท่ากับ0ด้วยเหมือนกันถามว่าทำไมก็เราขอลองดูกราฟเมื่อ n เท่ากับ1ละกันนะครับ
ก็ถ้ากราฟ n เท่ากับ1เนี่ยเราก็จะได้เป็นกราฟไฮเปอร์โบลามุมฉากเนาะเพราะฉะนั้นกราฟมันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้แล้วก็วิ่งเลียแกน x ไปเรื่อยๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นถ้า x มากๆแน่นอนครับค่าของฟังก์ชันมันยิ่งเข้าใกล้ศูนย์มากขึ้นเรื่อยๆเนาะแล้วก็ถ้า x มันติดลบไปเรื่อยๆค่าของฟังก์ชันมันก็จะเข้าใกล้ค่าศูนย์มากขึ้นไปเรื่อยๆเช่นเดียวกันทีนี้เทคนิคในการแก้ปัญหาของโจทย์ปัญหาที่เป็นลิมิตเมื่อ x เข้าใกล้ infinity หรือลบ infinity นะครับเราใช้เทคนิคที่แตกต่างจากเมื่อกี้เนี่ยเราบอกว่าถ้าเรามีฟังก์ชันเราต้องการหาลิมิตเมื่อ x เข้าใกล้ a เราจะหาฟังก์ชันตัวแทนที่เป็นฟังก์ชันที่มีลักษณะเดียวกันเพียงแค่ว่าเราอยากได้ฟังก์ชันที่มันไม่มีรูโหว่นะครับเพราะฉะนั้นทำให้เราสามารถแทนค่าลงไปได้เลยกรณีนี้แตกต่างกันออกไปนะครับสิ่งที่เราจะทำก็คือว่าเราจะใช้ไอ้เจ้าตัวทฤษฎีเมื่อกี้นะครับก็คือลิมิตของ1ส่วน x กำลัง n เนี่ยเมื่อ x เข้าใกล้ infinity เท่ากับ0เราจะใช้ไอ้เจ้าตัวนี้เป็นอุปกรณ์หลักนะครับเพราะฉะนั้นเริ่มต้นเวลาที่เราแก้โจทย์ปัญหาสเต็ปแรกเขาบอกเอาไว้ว่าให้ดูก่อนครับว่าดีกรีสูงสุดของตัวส่วนเนี่ยคืออะไรสมมุติว่าดีกรีสูงสุดของตัวส่วนเนี่ยคือ x กำลัง k ให้เอา x กำลัง k เนี่ยไปหารทั้งเศษและส่วนถามว่าทำไมอย่างที่เราคุยกันหลายครั้งนะครับก็คือว่า1เราไม่อยากให้ส่วนเป็นอินฟินิตี้แล้วเราก็ไม่อยากให้ส่วนเป็นศูนย์เพราะฉะนั้นเราอยากให้ลิมิตที่ตัวส่วนเนี่ยนะครับมันเป็นจำนวนจริงตัวหนึ่งที่ไม่ใช่ศูนย์เนาะเพราะฉะนั้นการที่เราเอา x กำลัง k ไปหารที่ตัวส่วนนะครับมันการันตีแน่ๆแล้วครับว่าลิมิตที่ตัวส่วนเนี่ยมันจะไม่เป็นศูนย์ถัดมานะครับพอเอา x กำลัง k ไปหารทั้งเศษและส่วนเรียบร้อยนะครับเราก็ใช้คุณสมบัติไอ้เจ้าตัวเนี้ยนะครับที่เราพูดถึงไว้ก่อนหน้านี้นะครับเพื่อคำนวณหาค่าของลิมิตได้เลยนะครับ